วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหท้องกูท้องกูนั่นล้มเลยดีกว่าอย่าไปรถชนรถเขาท้องเหนื่อยโอเคกันแล้วเหนื่อยมากครับขอหน้าขนาดชนเลยนะมาใช่ไหมเอาแค่พอรู้เราแค่พอรู้เราอย่าทำร้ายรถมันเยอะเลยบอกแล้วว่าอย่าอยากรู้มากสุดๆไปเลยสุดๆไปเลยมันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ดูสินะสูงขนาดนั้นเลยอ่ะเรือคันของใครอ่ะเราต้องหลบก้อนหินนี้ขึ้นมาข้างบนเพราะมันจะทำให้รถเราพลิกได้ลงมาแล้วนุ่นสุดๆเยี่ยมสุดๆเหงื่อนี่มันมาจากไหนก็ไม่รู้มาด้วยกับการประคับประคองลงนะครับเราก็บอกลายกันบอกทางแนวทางกันครับลายตรงไหนไปรอบนี้นะไปเลยไปหลังเดียวไปหลังเดียวไปหลังเดียวนี่แหละขออนุญาตหักนะครับเดี๋ยวมันอันตรายทิ่มหน้าทิ่มตาเขานะครับอย่าทักอย่างเงี้ยล้มแปะแม่งเลยไงกูแค่เคล็ดก่อนเลยป๋าตะเกียงผมแจ้งล้มแปะนั่นน่ะเราเตรียมกันเตรียมให้ผมโอเคมันมาตรงถ้ามันได้ล้มมันก็ล้มเลยเยอะได้เอาดิเยอะได้ช็อตอีกจะได้ช็อตอีกนั่นดิ1 เดี๋ยว1 2มันล้มเดี๋ยวก็
ซ้ายหนึ่งจ้ะจ้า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 พักก่อนก็ได้ยกรีบยกขาทับขาย กขาทับขาไม่ ยกหนึ่ง ไม่จะด้วยปล่อยลมยางอีกมันนี่ปล่อยมันเดี๋ยวมันเอามันออกมาไม่ย้ายมันลื่นไหวไหมเนี่ยเสื้อถอดเลยก็ได้เสื้อกู โอ้ยเดี๋ยวนั่งก่อนครับตอนนี้นาทีนะครับทัวร์ดักนะครับทัวร์ดักลงมาครับวันนี้สาหัสเหมือนกันนะครับวันนี้โอ้ยสุดเลยนะครับยังไงแล้วก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหักขวาเลยหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายไม่ยาวซ้ายยาวซ้ายกองแก๊งทัวร์นะครับทุกคนก็ครั้งแรกนะครับที่ได้มาสัมผัสถนนวิบากขนาดนี้นะครับค่อยๆมานะครับค่อยๆมานะครับได้สบายมากผมมาทางนี้มาทางนี้โอเคแล้วเนี่ยมาหักขวาหักซ้ายหักซ้ายไปตรงนู้นเลยไปทางซ้ายเล่นไม่ใจมันออกสูงไปหลุมนั้นนี่เลยไม่ออกรุ่นขาอย่าสั่นดิไม่ไหลเนี่ยนั่นแหละปล่อยยาวลากยาวไม่แล้วปล่อยไปเลยยกหนึ่งปล่อยเลยไปเลยปล่อยเบรกทุกว่าครับอันนี้เจ้าตูนนะครับยังไงก็ต้องมากันทุกคนเบรกหลังให้ล้อมันสไลด์ลงร่องก่อนเดี๋ยวล้อหน้ามันเข้าตามวิ่งไม่คุ้มหรอกไม่ลงร่องจะได้ใส่มันหักหน้ามานี่มาเลยจับหน้าด้วยหน้าช่วยด้วยหน่อยนึงตรงนี้เปล่ามาตรงที่นาทีเปล่าช่วยด้วยนาทีเอานี่นะเข้าขวาเรียกกบจะล้อมตรงเลยสัตว์ค่อยๆจับตูดขึ้นขวานะงั้นสวยนะเนี่ยขวาตรงนี้จะไต่ขึ้นสไลด์หรือเปล่าได้ไปเลยแล้วประคองอย่าเบรกหลังอย่าเบรกหน้าค่อยจับปล่อยหลังให้เหยียบไปเลยอย่าปล่อยไหลเลยปล่อยไหลนิดนึงแก้วช่วยด้วยมาเป็นเสียงโอ้ย
ไม่ต้องไปท้ามันท้องขูดไปแล้วแม่ด่าแล้ว ท้องกู มาแล้วชิว ท้องกูนั่น เบรกอยู่ไหม ไม่เดี๋ยวรถเขา เหรอได้ยินเสียงรถมุมตรงนี้เป็นมุมไอ้อะไร อันนี้มันชื่อไอ้ตรงนี้มันมีชื่อเปล่าวะน่ากลัวถนนตรงเนี้ยมันลงแบบชันมากๆเลยอะชันสุดๆเนี่ยอันนี้เราต้องมาพักเลยนะครับท่านผู้ชม หายใจแทบไม่ทั่วท้องเลยนะครับโอ้โหไปต่อนะครับ ไปพักนิดพักหน่อยก็เอานะครับ เพื่อที่จะตั้งสติ เราก็สู้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะครับ สู้ให้ถึงที่สุดอะครับ เพราะได้ก้าวมาแล้วใช่ไหม พูดอย่างกับพระเอกเลยเนาะ โอ้โห ป่าไผ่ตรงนี้สวยอะ มองยังไงว่าเป็นป่าไผ่มันต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ คลิปนี้ยาวแน่ๆยาวสุดๆคือไม่อยากจะตัดคลิปเลยนะ เพราะว่ามันทุกช็อตเลยอะทุกมุมเลยอะเอาละสิเอาละสินึกว่ามันหมดแล้วนั้นเนี่ยมันยังมีอีกเหรอไอทางวิบากอย่างเงี้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดูดิดูก้อนหินดิท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นก้อนหินอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นก้อนหินอย่างเงี้ยโอ้โหคุ้มกับการที่ได้มานะครับโอ้โหเขาไผ่จะจดจำจนวันตายเลยนะครับโหมันชันตลอดทางเลยนะเนี่ยตรงนี้โอ้ยแมงมันมาจับจมูกแมงมันจับจมูกเกาก็เกาไม่ได้ปล่อยมือก็ปล่อยไม่ได้โอ้ยเนาะเดี๋ยวจะตบให้นี้ให้มันตายหรือให้มันสลบไปเลยไอ้แมงเนี่ยมันโอ้ยนี่แน่อีเหี้ยตอมเลยไม่ตอมมาตอมตรงจมูกกูโอ้โหนั่นอีกแล้วอ่ะมันมีอีกแล้วตรงนั้นน่ะโอ้ยดูลายอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ตอนนี้เราอยู่น้ำตกกกหมาตายเดี๋ยวเล่นน้ำกันไปแก้เสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าอาบน้ำกันเร็วเล่นน้ำ
โหสุดสุด นี่อะเนี่ยครับ น้ำตกโอเคอ่ะได้สัมผัสหน่อยก็ยังดี เนี่ยครับ นี่ครับบ่าวไก่ระวังเด้อบ่าวไก่นี่ได้สัมผัสแล้วล้างหน้าล้างตานะครับ น้ำตกธรรมชาติจากภูเขาอย่าเหยียบตีนนะ เดี๋ยวเหยียบจีนสายแบกเดี๋ยวเหยียบจีนสายแบกมันเจ้าคืนเราเรียนแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตกปูหมาตายไม่หรอกมันคุ้มอ่ะมันคุ้มหมาตายคือหมาไม่มีน้ำจะกินใช่ไหมใช่แถมโอ้โหเรียบร้อยนี่แหละครับน้ำตกของเรานึกว่าจะหลอกเรามาเชือกทางนี้เด็กๆเนี่ยน้ำตกคงมาตายพี่เดี๋ยวว่าไปล้างเรื่องโต๊ะก่อนล้างตรงนี้เลยนี่ขึ้นข้างบนล้างได้ไหนเรามาถึงที่แล้วเนาะน้ำตกกกหมาตายเราเห็นข้างบนนั้นปะข้างบนเนาะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูเนาะลองขึ้นไปดูทามจะขึ้นไปดูนะข้างบนอ่ะมันจะลื่นเปล่าอ่ะไม่ลื่นหรอกมั้งนะครับมันก็แอดเวนเจอร์นะครับนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนลงมาติโอ้โหมันเป็นทางเดินยังไงอะเพราะอยากจะไปดูไอ้ตรงต้นน้ำตกอะมันจะเป็นยังไงอ๋อตรงนี้ไงแค่ตรงนี้เองเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์พวกนั้นนี่มันไหลมาอย่างนี้นี่เองนี่ มาแล้วก็มาถึงที่มันสุดเลยเนาะน้ำมันน้อยอะครับท่านผู้ชมอยากเห็นตอนน้ำมันเยอะๆทาม ขึ้นมาแล้วตรงนี้แหละครับสมบัติอะไรชื่อใครอ่ะฮะทำโฉนดไปยัง หมุนนิธิขึ้นตรงเนี้ยระวังเด้อน้ำเย็นนี่หว่าตายยังพี่ฮะน้ำที่ล้างหน้าสุดที่น้ำเย็นมากเทเลยระวังลื่นไหลเนาะเลยถึงนู่นเลยนะเนี่ยมันก็จะไหลมาจากตรงโน้นอีกครับท่านผู้ชมเนี่ยนัวจริงๆถ้าเรามีเวลาเนาะเข้าไปดูเข้าไปสำรวจจะสวยงามมากเลยโอเคเราลงไปข้างล่างกันได้แล้วลงอีกไกลไหมเนี่ยลงอีกไกลไหมลงผมแล้วกูเขาจะเอาหักไปได้ผมอ่ะมาได้ไงเนี่ยลงไปหน่อยนี่เลยไอ้นี่ยังไม่ล้มเลยผมล้มไป3 รอบแล้วแล้วเราสิ
อันนั้นเข้าไปแบบฉลูเลย ของเรานี่ต้องแบบประคับประคอง ลมมียับเลย นี่สุดยอดเลย โยโย่ แล้วตะโกนตามตื่นกันเลย สุดยอดฝุ่นฟุ้งเลยอ่ะฝุ่นฟุ้งน่าดูเลยเขาขับมันนะแล้วดูพวกเราสิเนี่ย นั่งหน้าตาแหกอยู่เนี่ย เราห้อย ถ้าขี่วิ่งไกลเรามันกว่านี้เยอะ